Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, it is now the second episode. Dito na nga ho ang pagpapatuloy ng ating kwento. Dito lang yan sa kwento naman ng Tiencan sa ACTL or LBC Season 2. Ito ang A Chance to Love. Kung maalala nga natin, nagsimula na yung kwento hinggil nga dun sa nangyaring ang hiwalayang 8-it. Pero may mga dapat pa tayong malaman dito. Like ano nga ba yung like bukod dun sa hindi siya pwedeng sa hindi pwedeng makipagtulungan, quote unquote, ano pa ba yung iba pang mga ano pa ba yung iba pang kwento doon, 'di ba? Kasi particular nga doon sa part number 3, 'di ba, no, yung previous episode na pinakita sa atin, hinggil nga ito doon sa tinatawag nga na pagpapaubaya o parang ipinapaubaya ko sa iyo, pansamantala alagaan mo naman siya. 'Di ba? Can you please take care of A? 'Di ba? Yun yung nakasaad dun sa email na posibleng yun na raw ang kahuli-hulihang email ni Pete kay kay Tin, 'di ba? So ayun na nga tayo. So by the way, highway, marami pa mga usapang 18 not 18. 10 ka nang dapat nating abangan. Kaya tara na, simulan na natin ang ating pagtutok dito sa episode number 2. Kung mapapansin nyo ho guys, pwede nating idire-diretso ang episode na ito. Kaya't simulan na natin in 3, 2, and 1. Let's play.มีเพียงเรากับความเหงาใจจะมีวันใดได้พบเจอขอเพียงสักนาทีให้ฉันได้เจอคนที่รอคนนั้นก็ยังคงหวังทั้งที่รู้ว่าไม่มีหวังก็ยังคงหวังและยังรอคอยให้เวลาแสนนานของค่ำคืนพ้นผ่านแม้ทรมานอาจจะนานจนดวงดาวลบเลือนหายไปก็ยังจะหวังทั้งที่รู้ว่าต้องผิดหวังก็ยังจะหวังในการรอคอยที่เลื่อนลอยขอเพียงแค่หนึ่งครั้งขอให้เกิดอะไรขึ้นกับกูไม่สนถ้ามึงอยู่กับกูมึงไม่อยู่กับกูแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ใจจะยังเดียวได้อยู่อย่างนี้อยากพ้นไปสักทีขอแค่มีใครที่ใจเฝ้าตามหามึงกูต้องการความช่วยเหลือว่ะด่วนเลย
ดีไว้พวกมึงอย่างนั้นแหละดีพวกมึงอย่างนั้นแหละวิ่งเข้าไปอย่างนี้แหละถ้ามึงตั้งใจซ้อมเงี้ยชัยชนะของมหา Ngayon alam na natin na may mas mabigat pang kwento kaysa nung season 1. 'Di ba? Kasi ang gaan-gaan nung season 1 eh. เฮ้ยมึงหยุดซ้อมทำไมมึงขำอะไรกันวะพี่โนข้างหลังพี่อ่ะข้างหลังเหรอพี่โนครับหิวน้ำป่ะพี่ ผมหยิบน้ำให้ Nako. ให้กูเตะสักทีเหรอวะโอ้ย Unggoy na Charot. Albino monkey daw siya eh, 'di ba? Doon sa story. โอ้ยกัปตันวิ่งช้าจังเลยอ่ะเฮ้ยทีเงี้ยมาวิ่งหย่อแย่โน้ผมเหนื่อยแล้วนะ วิ่งเตะเก็บต้องหลายรอบฝนก็ตก ไม่ต้องบ่นเลยแคนแต่เป็นตัวจริงอ่ะมึงก็ต้องซ้อม พี่แน่ใจนะว่าพี่ไม่ได้เอาคืนผมอ่ะ แต่พี่คงไม่ทำหรอก กับตันที่เป็นที่เคารพรักของน้องๆอ่ะ เปล่ากูก็ฝึกให้มึงไง ไม่ดีหรอ ฝึกให้มึงตัวเลยนะเนี่ย เหนื่อยอ่ะ เอ้าแล้วนี่เอไปไหนอ่ะ ไม่มาซ้อมหลายวันแล้วนะเนี่ย ไม่รู้ดิพี่ เห็นไอ้ปอบอกสภาพมันโคตรแย่เลยอ่ะ เอ้าแล้วมึงไม่ไปคุยกับมันวะสนิทมันไม่ใช่หรอ ใครจะกล้าโคตรน่ากลั อื ว ม เลยขนาดไอ้ปอยังมองหน้าไม่ติดเลย Kasi talaga namang may pinagdadaanan yung tao eh. So, ano mo yun? พี่โน มีความรักแล้วต้องเสียใจเหรอ มึงไม่ถามกูเรื่องนี้วะ เอ้าพี่ก็ดูไอ้เอดิพอเลิกกับไอ้พีทไปจากคนที่เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่ดูดคาเฟอีนนี่ไม่แตะเลย ตอนนี้มันเอาทุกอย่างเลย เมื่อก่อนมันรักษา อืม สายบอลดีจะตาย Mhm. ไม่รู้แหละ ผมไม่มีแฟนแน่นอน Grabe yung revelation dito ah. พี่โนปวดขี้เหรอครับเอ้ย Ay, bakit masakit ang puwet? เดี๋ยวกูไปเก็บของเลยนะ พี่โนแต่บอกจะเลี้ยงข้าวอ่ะ ไม่อืมหิวข้าวหิวข้าว Ito na naman yung batang asa sa libre. ไม่มีแรงแล้ว ตอนเนี้ยกูยังไม่อยากคุยกับมึงเว้ยไอ้ก้า จะบอกมึงได้ไงวะว่าวันนั้นอ่ะ Nako. กูก็รู้สึกดีเหมือนกัน โอ๊ยทำไมกูรู้สึกดีวะเนี่ย Ano yun? Hmm? พี่โนนะพี่โน บอกว่าซ้อมบอลเสร็จจะเลี้ยงข้าว หายหัวไปไหนก็ไม่รู้ หิวก็หิวไม่มีแรงแล้วเนี่ย จะตายไปเนี่ยไอ้แคนใช่นี่รอดตายแล้วไอ้แคน Ayun. เกะกะ มึงว่ากูอีกแล้วนะ แล้วมันเรื่องจริงนะ ไม่ กูจะยืนทางไหนก็เรื่องของกู กูจะกินอะไรก็เรื่องของกู แล้วอีกอย่างหนึ่งรถคันเนี้ยคงไม่ใช่รถมึงหรอก Hmm? Oo. Kanya. Oo, kanya yun. นายกำลังทำมันสกปรกทำไมต้องด่ากูสกปรกด้วยอ่ะ
จะลืมอาบน้ำบางวันไม่แปรงฟันบางทีอ่ะถึงกูจะวิ่งนอกสนามจนเหงื่อโซกอ่ะแต่หัวกูยังหอมอยู่นะเว้ยไม่ใช่ลองดมปะเนี่ยดมดิโสโครกโสโครกโสโครกใช่ไหมนี่ทีเนี้ยยังไงล่ะรถมึงก็สกปรกสกปรกไอ้สกปรกยิ้มอะไรวะ Nagbablush. Nagbablush siya. Naka-wipes. Wow! ฉันไม่อยากให้คนที่ต้องมาพิงรถของฉันเนี่ยอาหารติดคอตายหรือไปตายที่อื่นก็ไป คนอย่างไอ้แคนอ่ะ ไม่ตาย Ayan. Na-choke pa yan, ha? Na-choke pa yan. Ay, nako. At saka grabe siya magpupunas, no? Gamit yung katawan talaga. Weirdo. Ito tayo. Idiretso natin ang part number 2. Pero grabe yung development ng sinasabi kanina ni Kan. Tama, di ba? Na umiinom na siya. Di ba? Umiinom na siya. Naninigarilyo na siya. Yung parang gusto niyang, alam mo yun? ไอ้ปอนอันนี้ สภาพโคตรแย่ นี่มึงเจอเอได้ไงเนี่ย กูโทรหาแม่งแทบตาย ปิดเครื่องใส่กูอีก กูอะมาเที่ยวกับเพื่อนม.ปลายแล้วหันมาเห็นหน้าคุ้นๆเป็นไงชัดเลย มึง กูไม่รู้หรอกนะว่าแม่งมีปัญหาอะไรกับไอ้พีทอะแต่พีทมันจะไม่มาดูมันหน่อยเหรอวะทั้งที่เคยรักกันขนาดนั้นน่ะ มันไม่ใช่อย่างที่มึงคิดมึงอย่าพูดมันนะเว้ย Nako. ที่กูเลิกกับมันไม่ใช่ว่ากูไม่รักกัน มึงเข้าใจไหมวะ Ano sabi niya? Lasing na siya nito, ha? ไม่ใช่ว่ากูไม่รักกัน มึงเข้าใจไหมวะ มันไม่เคยทิ้งกูเว้ย ไอเอใจเย็นเข้าใจไหมว่ากูรักมัน ไอโบมันไม่ได้ว่าอะไรไอพีทเลยสองคนเกิดอะไรขึ้นบ้าง มึงอย่าไปลงที่เพื่อนสิวะ ขอโทษกูไม่รู้ว่า Sabagay, alam niyo, wala talagang perpekto sa pag-ibig talaga, di ba? At walang nagtatagal din talaga dyan. Di ba? By the way, Highway, dun po sa mga nagtataka, no, kung regarding the subtitles, you can watch the video with subtitle po dun sa makikita niyo po sa description box diyan basta diyan sa description box, kakasabi ko lang, diba? And then panoorin niyo po with, kasi nakalagay na dito yung subtitle, hindi na mangangailangan pa ng mga malalaking letters. Yun nga lang, napakaliit, very sacrificial sa part ko. Dahil syempre akala ko malaki yung magiging font niya or something like that. Pero yun, mahalagang paalala lang lamang po muna, no, na you are watching the continuous, ibig sabihin nun, tuloy-tuloy ang panonood natin for this episode. So by the way, Highway, let's continue the story. แกว่าผู้ชายคนไหนในปีเราน่าสนใจที่สุด พีทไง แต่น่าเสียดายอ่ะ ย้ายหน่วยกิจไปเรียนเมืองนอกแล้ว Mm. ต้องตินสิ ห
ยตินนะหญิงจะตาย แต่เขาครบสูตรเลยนะแก ใครคือตินเหรอ เอ้า ไม่รู้หรอ เนาะเทอมที่แล้วแกไม่ได้เรียนตัวเดียวกันกับตินกับพีทไม่รู้จักคู่หูคนดังประจำคณะเราก็ไม่แปลก จำเป็นต้องรู้จักด้วยเหรอ จำเป็นสิ ก็ถ้าแค่หล่อรวยเก่ง มันก็ธรรมดาแหละ คณะเราคนหน้าตาดีเยอะแยะ แต่ตินน่ะพิเศษ นี่ แกรู้จักตระกูลเมธานันท์ไหมตระกูลเจ้าพ่ออสังหาของเมืองไทยอะแต่ถ้าแกไม่รู้จัก แกก็ต้องเคยได้ยินชื่อคุณตุลเมธานันท์เขาอะ เก่งขนาดลงนิตยสารธุรกิจต่างประเทศเลยนะเว้ย ทั้งหล่อ ทั้งรวย ชาติตระกูลก็ดี แต่น่าเสียดายมีเมียแล้วว่าดิ คนนั้นน่ะเหรอ ติน อืม ตินลูกชายคนเล็กของเมธานันท์นี่เลย ผู้ชายเบอร์ 1ของคณะเรา ทั้งหล่อ ทั้งรวย ทั้งเก่ง มาจากตระกูลดีเลิศ แถมยังโสดสนิทไม่สนไม่แคร์ไม่แลใครเลยด้วยนะจ๊ะ แกบอกว่าโสดใช่ปะ เอ้ย แก โคตรหญิงเลยนะเว้ย ของแบบเนี้ยไม่ลองก็ไม่รู้ปะ อืม may binabala ka, girl. ano kayong binabalak nung babaeng yun? ไม่ใช่หรอบอกอาหารอร่อยอาหารตาก็มีราคาก็ใช้ได้อ่ะทำไมพูดจาอย่างเงี้ยไอ้จ๊อบมึงรู้ป่ะวันเนี้ยกูไม่ได้เรียนเช้ากูเลยตื่นสายพอกูตื่นสายมากูเลยไม่ทำข้าวเช้าให้กินจนถึงตอนเนี้ยกูยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยแล้วมึงคิดว่าคณะเรากับติดอินเตอร์ห่างกันแค่กำแพงกั้นเหรอวะกูมี energy เดินไปแล้วกูเดินไปกูตายแน่ๆเลยอ่ะไอ้จ๊อบไอ้เพื่อนชั่วเดินไปกูตายแน่เลยเดี๋ยวไปกินข้าวที่ตึกอินเตอร์ดีวะแต่ก็ไม่อยากเจอไอ้ปากหมานั่นน่ะเอาไงดีวะไอ้แคน Minsan talaga wala kang magagawa eh, ติน 'di ba? ตินคะ Kaya kahit gutom ka talaga, diyan ka talaga kakain. ติน รีบอะไรขนาดนั้นคะติน เธอต้องการอะไร อาจารย์บอกว่าให้จับคู่ทำรายงาน ตินก็น่าจะเห็นว่าเพื่อนเราอ่ะจับคู่กันไปแล้ว เราก็เลยไม่มีคู่ ตินช่วยมาจับคู่กับเราได้ไหม ไปคู่เลย เดี๋ยวสิติน ตินเองก็ไม่มีคู่ไม่ใช่หรอ อือฮึ เราสัญญาว่าเราจะช่วยทำรายงาน บอกแล้วไง ไปคู่คนอื่นเถอะ เรารู้นะว่าตินขี้รำคาญอ่ะ แต่ว่าตินจะไม่สงสารคนไม่มีคู่อย่างเราเลยเหรอหรือว่า Grabe ka makademand, girl. เราแค่จะมาหาคู่ทำรายงานเอง เธอชื่ออะไร เราชื่ออองฟอง เรียกเราว่าฟองก็ได้ Mhm. ติน ตินเป็นน้องชายของตุลเมธานันท์ใช่หรือเปล่าอ่ะ Hoy, teka lang Kan, anong ginagawa mo diyan kasi? Oo. รู้จักพี่ชายฉันได้ไง ใครบ้างอ่ะจะไม่รู้จักคุณตุล งั้นฉันบอกอะไรให้อย่างนะ อะไรหรอ ผู้ชายบ้านเมธานันท์ไม่ชอบผู้หญิงง่ายๆแบบเธอ ไอ้ตินอยู่นี่เองอะตามหาตั้งนานหิวจะตายแล้วเนี่ยไปกินข้าวกันเร็วคุณเสร็จยังอะไปเร็วหิวเร็ว
Kaya ikaw, Ongfong, hindi ka bagay.เกือบไปแล้วอะไร แล้วเมื่อไหรจะปล่อย กูไม่อยากจับมึงนักหรอกแทนที่จะขอบคุณกูที่มาช่วยกูแล้วตอนเป็นเมียเดี๋ยวไม่ต้องรังเกียจมือกูขนาดนั้นก็ได้มือกูสะอาดนะเว้ย Yun lang. Oh my gosh! Oh my gosh! ฉันต้องหากที่ต้องถามนายมายุ่งทำไม ก็มึงอ่ะจะปากเสียใส่ผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมล่ะ คนปากหมาอย่างมึงอ่ะอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว ด่าไปได้ไงวะ โคตรสวยเลย สวยเหรอ โคตรสวยโคตรน่ารักเลยมึงใช้อะไรมองเนี่ย ตาปลาหรือเปล่า Maganda nga, kaya lang parang desperada namang magmahal. Oh, sige nga. มึงนี่นะ Ano? ตกลงนายจำนามสกุลฉันได้หรือยัง กูลืมอ่ะจำไม่ได้ ก็เมมสมองกูน้อยนี่หว่าทำไมจะด่ากูว่าโง่อีกเหรอ อย่างน้อยนายก็ยังดีกับผู้หญิงพวกนั้นนะ อะไรของมึงวะ ช่างเหอะถือกูทำดีแล้วกัน ไปแล้ว เดี๋ยว Eh kasi nga, di ba? นายไปเคยกินข้าวกับฉันไง กูพูดไปงั้นแหละ ไม่ได้หิวสักหน่อย Naku, ayan na naman yung sikmura niya. Huwag ka na kasing magmatigas. Pag gutom. Diba? Kain! Kung bira ka. O, part 3 na pala tayo. O, go, pasok. Ganun pag gutom. Pag gutom, wag anuhin. Wag tanggihan. กินหมดเหรอ Galit na galit ako pag may gutom tapos nagpapanggap na hindi. Kasi yun yung natutunan ko pagka gutom yung tao, kumain. 'Di ba? I mean, ano bang silbi ng pagkain kapag hindi ano bang silbi ng isang pagkain kapag gutom ka? 'Di ba? Siyempre kakainin mo. 'Di ba? Pikon ako bigla dun. Tuloy tayo sa kwento. เดี๋ยวมึงคอยดูแล้วกัน Okay.มึงจะเลี้ยงข้าวมื้อนี้กูจริงเหรอวะ Alam mo, mahilig ka talaga sa libre. Ay, ano daw? มึงเนี่ยนะ จะพูดแต่ละทีกลัวดอกพิกุลร่วงออกจากปากเลยไง พูดแล้วพูดอีกก็ได้ ก็นายบอกว่านายช่วยฉัน ถึงฉันจะไม่คิดว่ามันเป็นการช่วยก็เถอะ แต่ฉันไม่อยากติดหนี้บุญคุณใคร ช่วยมึงนะเว้ย ถึงมึงจะปากหมาแค่ไหนอ่ะ มึงก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าผู้หญิง ไม่งั้นคนอื่นจะด่ามึงได้ว่ามึงอ่ะหน้าตัวเมีย Ay, grabe siya. แท้ๆหาสำนึกบุญคุณซะบ้าง ผู้หญิงแบบนั้นนะ สมควรแล้ว อะไรของมึงวะ โสปรก มึงด่ากูอีกแล้วนะ Grabe siya. แต่ก็ยังน่ารักกว่าผู้หญิงพวกนั้น
Okay, panyo ulit. Kasi dirty. Apakasela naman ito. Ay,นี่มันด่าหรือมันชมกูวะเนี่ย minsan compliment yun eh. Di ba? อันน่ารักนี่มันชมหรือมันด่ากูวะเนี่ย Ay, nag-overthink ka na naman. Ay, ทำได้นะดิ ไม่ตอบ อ๋อ sira ulo to, kapatid na to. ไม่เลยอ่ะ เอาเวลาไปตามอ่านเรื่องในทวีตนะมันมีสาระมากกว่าอีก อะไร เอเลถ้ามีคนมาบอกว่าสกปรกมันคือคำด่าใช่ไหม ใช่มั้ง แล้วถ้ามาบอกว่าน่ารักอะก็คือคำชมใช่ไหม ใช่แหละ แล้วถ้ามันมีคนมาบอกว่าสกปรกแต่น่ารักอะหมายความว่าไงวะ เขาก็คงทั้งชมทั้งด่ามั้ง Oo. Pwede yun na matanggap mo eh. Di ba? It's either complimenting but insulting. ไอ้ Di ba? โง่มันนี่นะคะ คิดไม่ออกเลย รำคาญ ไม่คงไม่คิดมันแล้วปวดหัว อะไรเนี่ย โอ้ยคิด Ingay mo, uy. มันคิดไม่ออก Ano? Ayan. รำคาญ เจ็บ May talaga masasaktan ka. Mm. It's either may napanaginipan to or may naalala. กี่เช้ากี่น้ำเรื่องราวยังคงวนเวียนอยู่อย่างนี้กี่ฝน เรามีของขวัญให้เอด้วยนะครับ กูบอกนะว่าไม่ต้องซื้อให้กู เราไม่ได้ซื้ออะครับ เราทำเอง ตรงนี้มีเพียงเรากับความ ไม่รู้ว่าเอชอบหรือเปล่าครับ จะมีวันใดได้พบเจ เอ อ ขอเพียงสักนาทีให้ฉันได้เจอคนที่ ขอบคุณนะ กูจะดูแลให้ดีที่สุด นั้นก็ยังคงหวังทั้งที่รู้ว่าไม่มีหวังก็ยังคงหวังและยังรอคอยให้เวลาแสนนานของค่ำคืนพ้นผ่านเมื่อทรมานอาจจะนานจนดวงดาวลบเลือนหายไปก็ยังจะหวังทั้งที่รู้ว่าต้องผิดหวังก็ยังจะหวังในการรอคอยที่เลื่อนลอยขอเพียงแค่หนึ่งครั้งแค่ครั้งเดียวเพียงเสี้ยวหนึ่งของนาทีให้คนคนนี้ไม่ต้องเหงาใจก็ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ใจจะยังเดียวได้อยู่อย่างนี้อยากพ้นไปสักทีขอคำนี้
ที่ใจเฝ้าตามหา มีเพียงเรากับความเหงาใจ At least yung one memory na yun is was during his birthday talaga, no? Yung necklace na yun. No. Bracelet, ayun. Sorry, not necklace. เมื่อกี้พูดเก่งจังเลยได้ว่ะ จริงมึงกูก็ชอบรถคันเนี้ยนี่ไง ไอ้ปอนกินอยู่ได้เลยบอกไปหาเองไง ต้องหาเหรอ มึงกินจนลืมเพื่อนแล้วมั้งเนี่ย ผมไม่นี่กูกินแทนเองจะแรกเล่นมาเกมโอ้โหปอนเกิดแล้วไม่แบ่งเพื่อนอ่ะมึงก็ต้องรีบไปเรียนไม่ใช่เหรอมึงเล่นเกมก่อนไปได้แล้วเป็ดไม่หายเลยเจอกันมึงเจอกัน ไอปอนขนม ไม่ให้ตายเหรอวะ ว่าแต่นายชื่ออะไรอ่ะ นั่งมาตั้งนานเลยไม่รู้ชื่อกูอีกเหรอ Si Mai. ว่ากูน่าจะโดนไม้ไม่ไปเรียนเหรอ อ๋อ ไปดิ จริงๆไม่มีนะ แต่ว่าไอปอนมันเหมือนมีแหละบ๊ายบายนะไม้ทิ้งกูไว้กับคนแบบไหนเนี่ย Baka matamaan ka kasi eh. Pambira to si Bo, di ba? พี่โนเนี่ยเพื่อนผมที่จะพามาสมัครเข้าทีมบอลมหาลัยอ่ะ อ๋อ สวัสดีครับพี่แชมป์ สวัสดีครับพี่โน แล้วทำไมอยากเข้าทีมบอลอ่ะ พี่จะเอาคำตอบสวยๆหรือว่าคำตอบจริงๆอะครับ เอาสวยๆก่อน Mhm. บอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ผมรักมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วผมคิดว่า การที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมเนี่ยเป็นเกียรติมากเลยครับ แล้วความจริงอ่ะ เป็นนักบอลและสาวกรีดครับผม Yun lang. มหาลัยได้แชมป์ชนะดิวะ ตอนมาอย่างเงี้ยพี่โนไม่รับหรอก โอเค ผ่าน Ay! Wala na. Pinapasok na siya. ใช่ป่ะพี่คำตอบผมมาออกจากจริงใจ พี่โนว่าใจดีกับทุกคนอ่ะ ใจร้ายให้กับผมคนเดียวนั่นแหละ ว่ากูใจร้ายใช่ไหมไปมึงไปซื้อน้ำเลย ซื้อมาเยอะๆเลยนะ ส่วนเด็กใหม่อ่ะอยู่โซนสำหรับภาพกับกูก่อน ครับผม ซื้อน้ คนเดียว ำไปไม่ไป ไปครับ แล้วผมจะบอกทุกคนเลยว่าพี่โนอ่ะใจร้ายกับเด็ก อีนี่ No, magkakatamaan na naman po sa puwet. Ito na. Continuation. โคตรหนักเลยน้องพี่ชายแน่ ไอ้งานเลี้ยงงี่เง่าอะไรของแม่ ถ้าแม่อยากเอาลูกชายคนโปรดไปโชว์ คนนั้นก็ไม่ใช่ผม ยังไงผมก็ไม่ไป ไม่ต้องโทรมานะ น่ารำคาญ ไอ้เฮียติน มึงพูดจามาหมาอย่างนี้กับแม่มึงได้ไงวะ Disciplinarian ka ba? Tell me. รู้ตัว Wow, ang strong ng words ah. อะไรของมึงวะ พอกูคิดว่ามึงเป็นคนดี ก็เสือกทำตัวเฮี้ยๆอย่างเงี้ย กูไม่รู้นะว่ามึงสูงส่งมาจากไหนอะแต่ด่าแม่มันบาป ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้ จบยัง ไม่จนกว่ามึงจะขอโทษ ฉันไม่ขอโทษอะไรคนพันนั้นนายก็เลิกยุ่งเรื่องของฉันนั่นแหละน่ารำคาญ Yun lang. กูลืมไป มึงมันแค่เด็กขาดความอบอุ่นน่ะ Patay. เมื่อกี้พูดว่าอะไร กูก็บอกไงว่ามึงอ่ะ
ก็แค่เด็กขาดความอบอุ่น Alam mo, yan ang mahirap sa iyo eh. Pag nasasabihan ka ng masakit talaga, nangahalik ka eh. Oo eh, yan tayo eh. Ano ba? O di ba nagulat ka? Mamukhat mo mag-overthink na naman tong batang to. Oo, mag-overthink na naman siya. Oy! Naririnig ko na naman yon. At nagulat nga ho siya sa mga nangyaring ito. By the way, highway, yan nga ho ang naging kabuuan ng ating reaction. Pero alam niyo yun guys, minsan talaga mas maganda raw yung nasasabihan ng masakit kasi nangahalik eh. Oh, 'di ba? Mas maigi daw yung nangahalik na kaysa yung nang jojombag pa. Oo. By the way, highway nga. So nasaksihan natin dito sa buong 3-part. Ayan, dito sa 3-part episode na ito na courtesy sa YouTube. Ayan. Sayang. Charot. Hindi, pero alam niyo yun, iba pa rin talaga yung breakup kasi talaga nila eh. Alam niyo yun, iba yung napamahalan ng sobra. Kaya lang kasi, parang ang may now I am figuring it out, no? Na parang ang may kasalanan dito si A. No, pwedeng si A ang may kasalanan dito eh. Again, I'm just figuring it out kasi hirap ako mag-figure out sa scenario na to. It is not because of what happened. Alam mo yun, hindi naman, sabi nga natin, hindi naman natin alam kung ano yung kinahinatnan ni dito eh, 'di ba? Ng ipit dito sa storyang ito. Pero iba yung alam mo yun, iba yung sakit na dinala nung kwentong yun mismo eh. Iba yung sakit na dinala nung kwento na yun kasi ang sinasabi kasi hindi daw sila naghiwalay dahil hindi na nila mahal ang isa't isa. Sa totoo lang, yun yung totoong point yun ha, kasi yun yung nakita natin dun sa part 3 eh ng previous episode, yung episode number 1, kasi may care pa rin siya eh. Kaya lang 'di ba, as what I mentioned during the recap ng EP1 or intro recap, 'di ba, na may care pa rin siya eh. 'Di ba? Can you please, 'di ba, yun nga parang concern pa rin siya kay A. Kaya lang the thing here is can you take care of A for me? Parang ganoon eh. Parang ganoon yung lumabas na mga statement. Pero in all terms, in all events or in all happenings, talagang nagulat din talaga ako dun sa naging changes talaga niya dito eh. And yun yung ang laki nga talaga ng pinagbago niya. Pansin ko rin yun eh kasi yung sinasabing pinagbago niya was regarding dun sa tinatawag na sa bisyo. O, di ba yung sa bisyo na yun, naninigarilyo pala siya, umiinom pa siya ng alak. Di ba? Na dati hindi niya nagagawa yun. Di ba? Na minsan siya pa ngayong good influence kay sa kahit kanino eh. Di ba? Naiiwanan lang ni A yung kanyang mga kaibigan kasi gusto niyang puntahan si Pete during that time. Pero ito ang laki ng pinagkaiba niya. Napakalaki na hindi lang sa malaki. Napakalaki ng kanyang pinagkaiba talaga. At kung iintindihin nyo guys yung storya niya, malamang sa alamang naranasan nyo rin yung ganung senaryo. 'Di ba yung parang matagalan din pero naghiwalay pa. 'Di ba? So yun nga mga friend, mga bi, ang naging kabuuan bukod sa pagiging demanding at sa pagiging desperado ni Ong Fang. Ong Fang ba? Ong Fang. Basta yun na yun. So yun nga, alam mo yun, talagang tama lang talaga na hindi siya na parang ini-ignore lang siya. Diba? Ini-ignore nga kasi because sabi nga diba ni Tin, she deserves it. Diba? So yun nga mga friend, mga bi, ang naging kabuuan ng ating reaction na video na ito. Kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified
sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po sa inyong mga screens. Guys, maraming salamat po. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, stay true, choose to love, and to be loved. At kayo po ay patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!